วิธีการสแกนกล่องรับสัญญาณรุ่น Nat400 ที่รีโมทกดไปที่ Setup เลื่อนลงมาที่ Channel Search ใส่พาสเวิร์ด 0000 ที่ Channel Search กดที่รีโมทปุ่มสีแดงเพื่อจะ Edit จากนั้นที่รีโมทเลื่อนไปที่ Frequency แล้วใส่เลข 11966 ที่ Symbol Rate ใส่เลข 22000 ที่ Polarization เปลี่ยนเป็น HOR แล้วเลื่อนลงมาที่ Search Network เปลี่ยนเป็น Search TP แล้วกดโอเคเพื่อทำการสแกนหาช่องคอยจนครบ 100% เมื่อครบ 100% ให้กด Exit ที่รีโมทเพื่อออกจากโปรแกรมเข้าสู่การรับชมรายการได้ตามปกติ